เหรียญกรมหลังหงส์หลวงพ่อกลวยชุตินทโลวัดโคศิตารามชัยนาทเนื้อเงินรุ่นฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์ปี53สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมประกันแท้มีปลายทางไม่นั่นและไม่ถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนกดโจรพันเลยนะครับผิวเดิมๆนะครับผมตอกโค้ดนะครับข้างหลังขอบตัดนะครับผมราคา 4,200 บาทครับ